สวัสดีครับนาวันนี้เราจะลงเรือล้อตีดีกว่าข้างๆมันรกเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับข้างมันรกต้องใช้เรือตีเรือมันคงเคง
นครับโดนครับโดนครับปลาช่อนโอ้โหสวยโอ้โหสายนี้โอ้โดนจนได้ครับอุ้ยช่อนกัดมือสวยอุ้ยสวยๆเลยครับเต็มปากโอ้ฟันโคตรคมเลยช่อนกัดสวยเลยครับช่อนเช้าครับเต็มคอ